ປະເທດສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่ทุกท่านคิดนะครับ สิ่งที่เงียบคือการปิดข่าว ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่าง เช่น ท่านสมบัติ สมพร เจ้าของรางวัลแม็กไซไซ หรือว่านักพัฒนาชุมชนดีเด่นของลาว ก็ถูกอุ้มหายที่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ มีทั้งกล้องวงจรเห็นชัดเจน ทั่วโลกก็ประณามรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว กดดันรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว จนถึงทุกวันนี้ หลายๆ กิจกรรมที่จัดขึ้นที่สถานทูตลาว เขาจัดขึ้น เขาก็ไปกดดันรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว แต่คนลาวจำนวนมากคือไม่ทราบข่าว เพราะในประเทศลาวปิดข่าวเรื่องพวกนี้ นี่คืออำนาจมืดใน สปป ลาว ประเทศที่ปกครองแบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ในความเป็นจริงคือเป็นคอมมิวนิสต์ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ ฝากกด